สวัสดีครับพวกเราครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาคุยเรื่องจะไปต่อกับ VMware หรือพอแค่นี้นะครับเราควรพิจารณาโซลูชันอื่นๆหรือไม่อย่างเช่นพวก Proxmox Nutanix หรือแม้กระทั่ง Microsoft Hyper-V SCI หรืออื่นๆนะครับหรืออื่นๆนะครับโดยแน่นอนว่าคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ใช้ VMware อยู่แล้วนะใช้ VMware อยู่แล้วนะครับแต่สับสนเหลือเกินว่าจะต้องทำตัวอย่างไรเพราะว่าโครงสร้างราคาของ VMware มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะการเปลี่ยนแปลงของเขาเองเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับมันยังมีจุดบางจุดที่มันถือว่าดีอยู่อย่างเช่นมัน include vCenter เข้าไปด้วยซึ่ง vCenter ที่เราได้ก็เป็น vCenter Standard นะครับแต่แน่นอนว่าพอมันปรับโครงสร้างลักษณะ license เป็น per core subscription อย่างเงี้ยนะครับพอเป็น license core มันทำให้มันมีกติกาต่างๆทำให้ถ้ารวมแล้วค่า license มันขยับขึ้นนั่นคือจุดว้าวุ่นของหลายๆองค์กรในตอนนี้ที่ผมเจอแน่นอนว่าที่ผมหยิบยกมาคุยให้พวกเราฟังก็เป็นประสบการณ์ตรงที่ผมเองก็ต้องคอนซัลท์นะครับลูกค้าที่พี่รักเองเนี่ยดูแลอยู่นะดังนั้นนะครับมันเป็นเรื่องของวิธีคิด strategy ในการบริหารจัดการ IT ด้วยไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคนะครับการที่เราเนี่ยเจอการเปลี่ยนแปลงแล้วเราเองว้าวุ่นเราเองไม่แน่ใจว่าเราจะคิดและตัดสินใจไปในทิศทางไหนนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงช่วงแรกเราอาจจะสับสนและหวาดกลัวหรือกังวลก็เป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวเราจะมาคุยในคลิปนี้แหละนะครับก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเช่นเคยฝากพวกเราเข้ามาที่ช่อง Tech Adopt นะครับแล้วกด subscription นะครับกด subscription ตรงนี้หรือถ้าใครเห็นกดปุ่ม follow ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะบางทีเราก็เห็น follow และบางทีก็ให้กด subscription แต่เอาเป็นว่าฝากกด follow และกด subscription ถ้าเจอทั้ง2ปุ่มนี้นะครับจะได้คุณประโยชน์คือได้ความรู้ที่มันตกผลึกแล้วมันเป็นประสบการณ์แล้วมาเล่าให้ฟังมันจะประหยัดเวลาของคน IT หลายๆคนนะครับแน่นอนว่านะครับถ้าใครเห็นว่าสิ่งที่พี่รักเองเนี่ยทำแล้วมันเกิดประโยชน์นะครับอยากสนับสนุนสามารถกดจอยตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นเหล่าแฟนพันธ์แท้ของ Tech Adopt สาวก Tech Adopt หรือ VVIP ขอบคุณมากครับนะครับก็สิ่งที่เราทำเนี่ยก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งก็คือทำวิทยาทานนะครับแต่ผมก็ซาบซึ้งสำหรับคนที่เข้ามาสนับสนุนทุกคนนะครับโดยเฉพาะการกดจอยผมก็ขอบคุณมากๆซาบซึ้งมากๆในการสนับสนุนนี้นะครับหรือแม้กระทั่งการกด subscription เข้ามาดูคลิปและเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันเหมือนเราได้ทำบุญร่วมกันนะครับเราได้ทำบุญร่วมกันก็ถือว่าสำหรับผมก็ถือว่าขอบคุณมากๆนะครับที่พวกเรามีส่วนร่วมนะครับก็นะมีอะไรต่างๆฟังคลิปแล้วก็สามารถที่จะฝากไว้ได้นะครับถ้าในแง่ของการถามแล้วให้ทัพเปิลชูตติ้งให้เนี่ยก็คงไม่ใช่นะแต่ถ้าตอบแบบแนวทางที่จะให้น้องไปฉุกคิดและได้พัฒนาตัวเองพี่รักมักจะตอบคำถามเชิงอย่างนั้นแต่จะบอกว่าแก้อย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้แนะนำว่าคุณใช้หลักการที่พี่บอกในการตอบคำถามนั้นนะไปแล้วคุณไปลองทำตามดูคุณจะภูมิใจในตัวเองพราวในตัวเองและคุณมันคือวิธีการเก่งอย่างถาวรไงนะครับใช่ไหมฮะถ้าเราให้ปลาคุณก็จะได้กินแค่ปลาแต่คุณหาปลาไม่เป็นแต่พี่จะให้วิธีการให้เครื่องมือคุณไปหาปลาวิธีคิด mindset และวิธีการไปลงมือทำสำคัญที่สุดซึ่งแม้กระทั่งคนใกล้ตัวหรือคนที่อยู่ในองค์กรของคุณบางครั้งอาจจะไม่ได้ชี้แนะคุณแบบที่พี่ชี้แนะก็เป็นได้แต่ไม่ใช่ทุกที่นะครับแต่มีแน่นอนนะว่าสิ่งที่พี่ชี้แนะนั้นหลายๆที่เขาไม่ได้บอกกันก็ถือว่ามาแน่แนวโอเคไหมผมเต็มใจให้นะครับทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันในหัวข้อนี้ซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาขอจิบน้ำก่อน
ในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าหลายองค์กรมากนะครับที่ต่อ MA VMware โดยปกติองค์กรเหล่านี้บริษัทต่างๆเหล่านี้จะมีการต่อไลเซนส์ต่อ Subscription ของ VMware ทุกปีนะครับแบบที่1นะเพราะองค์กรเหล่านี้เขามีการให้ความสำคัญกับเรื่องการใช้ IT นะครับไม่ใช่แค่ต่อ Subscription VMware เขาอาจจะต่อ Subscription พวก Security Product อยู่แล้วอย่างเช่น Firewall มันจำเป็นต้องต่อเพราะคุณไม่ต่อไม่ได้ถูกไหม Firewall ถ้าคุณไม่ต่อใช้ Firewall ได้ไหมก็ใช้ได้แต่มันมีการอัปเดตเรื่อง Security Patch Security อัปเดตต่างๆหรือไม่ก็ไม่มีถูกไหมครับก็เกิดช่องโหว่มาปุ๊บก็ไม่ปลอดภัยละถูกไหมครับนะเว้นแต่คุณแทบจะไม่ต้อง publish อะไรเลยนะครับอย่าคิดว่าปลอดภัยนะมันก็มีความเสี่ยงอยู่ดีไม่มีอะไรที่บอกว่าปลอดภัยในโลกเทคโนโลยีมันก็ต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนั้นอยู่ที่ว่าเราเข้าใจความรู้ความเข้าใจคุณมีมากขนาดไหนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะจะพูดว่าเอาไฟวอลเอาเทคโนโลยีมาแล้วมันไม่โดนโจมตีก็คงไม่ใช่มันไม่ใช่เทวดาไอ้พวกนี้นะครับทีนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้กับ VMware พี่รักจะให้แนวคิดอย่างนี้ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าบริษัทเราองค์กรเราใช้ VMware อยู่ต้นทุนเดิมเราควรจะมองอะไรเราควรจะมองต้นทุนเดิมที่เราใช้มาต้นทุนเดิมที่เราใช้มาได้แก่อะไรบ้างแน่นอนความเข้าใจทักษะสกิลเราใช้มา 5-6 ปีนะครับบางคนอาจจะใช้มาเป็น10 ปีคำถามคือในแง่ของการจัดการ Product นี้ความรู้ความเข้าใจต่อด้านเทคนิคด้านเอนจิเนียร์ด้านอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ VMware หลับตาเรายังทำได้เลยเรายังเข้าใจมันหรือต่อให้เกิดปัญหาเราสามารถที่จะเข้าใจ troubleshooting ได้อย่างรวดเร็วทำให้ productivity หรือ production ในองค์กรของเราถ้ามันเกิดปัญหาเราเองสามารถฟิกปัญหาได้อย่างรวดเร็วนี่คือต้นทุนเดิมหรือแทบจะไม่มีปัญหาด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือต้นทุนเดิมไม่ว่านะฮะมันคำว่าไม่มีปัญหาเลยด้วยซ้ำมันไม่ว่าปัญหามันจะเกิดจากฮาร์ดแวร์หรือปัญหาจะเกิดจาก VMware เองถ้าเราทำดีๆดีไซน์ดีๆต่อให้คุณมีแค่เซิร์ฟเวอร์1โนดนะและดีไซน์เซิร์ฟเวอร์แบบให้มันรองรับให้มันทนทานต่อการเสียหายแม้เสียหายด้านฮาร์ดแวร์แต่ระบบไม่เป็นอะไรระบบก็แทบไม่มีดาวไทม์ผมมีลูกค้าแบบนั้นเยอะครับแต่ผมก็กล้ารับประกันว่าด้วยวิธีคิดด้วยการออกแบบที่พี่รักทำเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหากับเวิร์กโหลดการทำงานพี่รักก็มีแบบนี้เยอะหรือองค์กรที่มีกำลังหน่อยเขาจะลงทุนเรื่อง high availability นะครับจะเป็นแบบไหนล่ะจะเป็นแบบที่มี storage อยู่ตรงกลาง SAN storage หรือ iSCSI storage ก็แล้วแต่นะครับดีไซน์แล้วมันก็ใช้งาน high availability ได้2โหนด3โหนด4โหนด6โหนด7โหนดมีหมดจำเป็นต้องเป็น vSAN ไหมองค์กรที่เขามี vSAN ก็มีองค์กรที่เขาเป็น SCI ก็มีไม่ได้ผิดอะไรนะครับดังนั้นทุนเดิมของพวกเราบริษัทเราที่มีก็คือ production system ของเราอยู่บน VMware แน่นอนว่ามันมีเรื่องของ Network ด้วยเซิร์ฟเวอร์ทุกเครื่องแอปพลิเคชันทุกเครื่องมี IP address มี VLAN มี Network มี Routing และอยู่บน VLAN มีระบบ Backup นะครับหลายๆองค์กรใช้ Veeam ถูกไหมครับหลายๆองค์กรใช้ Product ที่มันรองรับกับ VMware ที่เป็น Backup ซื้อมาแล้วใช้อยู่นะครับดังนั้นพอมันเกิดเหตุการณ์นะ VMware by Broadcom ทุกคนก็จะมองแบบแพนิคหรือตกใจถูกไหมครับว่า
เอ้ยมันจะเปลี่ยนแปลงนั่นโน่นนี่นะครับพี่รักขอให้สติพวกเราสักนิดหนึ่งว่าเฮ้ยอันดับที่หนึ่ง VMware มันยังไม่ได้หายไปไหนนะแค่มันมีการเปลี่ยนโครงสร้างเพราะบริษัทถูกซื้อบางคนก็จะพูดว่าเอ้ยแล้วมันจะเหมือนเดิมไหมมันไม่เหมือนเดิมแต่ Product VMware ที่เราใช้งานอยู่ณปัจจุบันที่เป็น Production ของเราอยู่อย่างเช่นเราใช้เวอร์ชัน8คำถามคือเรายังใช้งานมันได้ใช่หรือไม่คำตอบก็คือใช่ถูกไหมครับต้นทุนเดิมเรามีทักษะต้นทุนเดิมเราได้ซื้อ System Infrastructure นี้มาแล้วอันได้แก่เซิร์ฟเวอร์อันได้แก่ storage SAN capacity design and implement and service เราซื้อมาแล้วหรือแม้กระทั่งเราเป็น SCI vSAN เราซื้อไลเซนส์มาแล้วใช้ได้อยู่ไหมใช้ได้อยู่เกิดการเปลี่ยนแปลง VMware ข้างบนกระทบกับเราตอนนี้ไหมมันจะกระทบกับเราในอนาคตแต่กระทบกับ Production ทันทีไหมไม่กระทบเลยเรายังใช้ Production นี้ได้ไหมได้ปกติคำถามคือเราจะเดือดร้อนอะไรเดือดร้อนเรื่องหนึ่งเพราะปัจจุบันองค์กรของเราเนี่ยต่อให้เรายังไม่เปลี่ยนเวอร์ชันจากเวอร์ชัน 7.3 อัปเดต X คือตัวเลขมาเป็น8คำถามคือกระทบไหมในเชิงการใช้งานไม่ได้กระทบแต่พวกเราต่อ MA ทุกปี6เท่าไหร่นะ2566เราต่อ MA มามันจะหมดใช่ไหมครับเราจะต้องมีการต่อ MA ใหม่ซึ่งหลายๆองค์กรพี่รับคอนซัลท์อยู่เป็นที่ปรึกษาให้อยู่นะครับเชิงโซลูชันก็พบว่าจะต้องมานั่งดูว่าแล้วคอสในการต่อ MA คือเท่าไหร่นะครับยังไม่ได้นึกถึงว่าจะไปโซลูชันอื่นไหมนะพี่รักจะไล่เรียงเคียงให้ฟังเทียบเคียงให้ฟังนะครับทุกคนก็จะมานั่งถามว่าแล้วราคาต่อ MA ปีนี้มันจะเหมือนกับปีที่แล้วไหมคำตอบก็คือไม่เหมือนเพราะมันเป็นการคิดไลเซนส์แบบ Subscription per core เขาเรียก core license minimum ที่16ไปดูคลิปก่อนหน้าเคยบอกไปแล้ววิธีคิดนะวิธีคิดบอกไปแล้วดังนั้นทุกคนก็จะมานั่งดูว่าแล้วคอสราคามันเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนยังไม่ได้นะครับผมก็ซึ่งบางองค์กรก็มาถามว่าเอ้าแล้วอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนไหมปรับโซลูชันใหม่ไหมนั่นโน่นนี่ถ้าถามผมก็ไม่ได้ผิดที่จะต้องคิดและวางแผนเพื่อที่จะมองว่าจะต้องมี strategy ยังไงในอนาคตนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ถ้าจะทำเลยฉุกและหุกและด่วนและสำคัญก่อนก็คือพิจารณาก่อนว่าไลเซนส์มันมีมูลค่านี่ถ้ามูลค่านี้ที่เพิ่มขึ้นสมมุติเดิมทีเราจ่ายค่า MA ปีละ 300,000 แต่ปีนี้เราอาจจะจ่าย MA ปีละ 400,000 กว่าบาทสมมตินะอันนี้สมมติไม่ใช่ตัวเลขจริงๆนะครับหลายองค์กรที่มีการวางแผนเรื่อง budgeting อยู่แล้วอาจจะสะดุดบ้างบางองค์กรนะครับก็ต้องการคำปรึกษาสำหรับผมมองว่าในเมื่อ budgeting มันสูงขึ้นแน่นอนมันทำให้เราฉุกคิดแต่ถ้ามันเพิ่มขึ้นจาก 300,000 ไป 400,000 กว่าบาทเพิ่มขึ้น100,000 กว่าบาทหลักคิดก็คือถ้าเทียบกับจะต้องเปลี่ยนโซลูชันอย่างเช่นไป Hyper Convert ยี่ห้ออื่นโนทานิกขอเอ่ยชื่อเลยหรือไป Proxmox หรือไป Hyper-V 100,000 บาทที่เป็นส่วนต่างคุณคิดว่า 100,000 บาทซื้อการ change infrastructure investment ใหม่ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ดังนั้นถ้าเทียบแล้วการที่ต่อ License Subscription ของ VMware โมเดลใหม่สำหรับองค์กรที่ใช้ VMware อยู่แล้วไม่ใช่องค์กรที่เตรียมจะไม่ใช้นะครับคือไม่อยากใช้อยู่แล้วจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นอันนั้นมันโจทย์คืออันนั้นมันมีธงอยู่แล้วว่าจะไปอย่างอื่นอันนี้ไม่เกี่ยวอย่างนั้นคือไม่มีอะไรสกัดกั้นความคิดที่จะไปยี่ห้ออื่นได้อันนั้นไม่เกี่ยวแต่คนที่กำลังเทียบความคิดเชิงว้าวุ่นสับสนและเชิง strategy ไม่รู้จะไปยังไงควรจะไปอย่างอื่นไหมหรือจะไปกับ VMware ต่อคำตอบก็คือถ้าคุณใช้ VMware อยู่มันมีแกปที่มันราคาต่างเพิ่มขึ้นแต่คุณก็ได้ benefit อะไรบางอย่างด้วยเหมือนกันฟีเจอร์นะครับคุณก็ได้เยอะขึ้นการใช้งานต่างๆในเชิงระบบคุณก็ได้ดีขึ้นอย่างบางองค์กรใช้ vSphere Essential ฟีเจอร์แทบจะไม่มีอะไรเลยหรือแม้แต่ Essential Plus ก็มีแค่ HA แต่พอเป็น vSphere Standard คุณได้ Storage vMotion อะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมาคุณได้ vCenter Standard ซึ่งคุณจะมีโฮสต์กี่โฮสต์คุณก็คุมได้มากกว่า4โฮสต์คุณคุมได้หมดซึ่ง vSphere Standard จริงๆมันก็ราคาสูงอยู่แล้วจับต้องหลายๆองค์กรไม่ได้ซื้อด้วยซ้ำคุณซื้อ Foundation สมัยก่อนแต่พอมันมาบันเดิลเข้าแบบนี้ผมว่ามันก็มีเชิง positive อยู่มากพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามมันเปลี่ยนไปแกปราคามันขึ้นมามันก็ยังถือว่าสัดส่วนน้อยกว่าถ้าคุณเทียบว่าคุณจะต้องไปอะไรไปนูทานิกไปพร็อกม็อกไปไฮเปอร์วีหรือไปคุณจะไปอะไรก็ตามเพราะ1คุณจะต้องไปเรียนรู้สกิลของการจัดการ Product ใหม่2อันนี้เอาไว้ที่2แล้วกันที่บอกว่าเป็นเรียนรู้สกิลทักษะใหม่อันที่1สำคัญยิ่งยวดกว่านะที่ผมจะสลับขึ้นมานี้นะสำคัญยิ่งยวดกว่าก็คืออะไรรู้ไหมระบบเดิมมันอยู่บน VMware คุณจะต้องย้ายไปอยู่บน Nutanix โอเคมันมี tool ในการ convert ไปผมเคย implement convert ให้ลูกค้าพี่รักมีประสบการณ์ต้องทดลองต้องทำอะไรบางอย่างในกระบวนการ migration ข้ามจาก VMware ไป Nutanix พี่รักทำมาแล้วมีดาวไทม์ไหมบางอันไม่มีดาวไทม์บางอันอาจจะเกิด conflict แล้วแต่มีวิธีแก้สุดท้ายก็ production ได้แต่ระหว่างการ transition หรือการ migration จากแพลตฟอร์ม VMware ไปสู่แพลตฟอร์มอื่นมันก็จะเกิดการย้ายระบบกระทบกับ business ไหมก็อาจจะมีส่วนจะบอกว่ามัน smooth เลยมันคงไม่ใช่ที่หน้างานจริงไม่ได้ 100% อยู่แล้วคุณจะต้องมีการย้ายไปนะครับย้ายไปที่พิรักษ์ทำมันก็สมูทปัญหามันน้อยเพราะเราทดสอบใน lab ที่ไว้ solution เยอะทดสอบเยอะยากไหมยากแต่เราก็ทำsuccess แล้วมันเกิดปัญหาเราก็รู้ว่าแก้ยังไงนะครับแต่ที่หน้างานมีดาวไทม์สั้นๆนะครับแล้วก็มีพลิกแพลงหลายท่าบางกรณีที่เป็น worst case แล้วย้ายยากก็ต้องมีวิธีการจัดการให้ไปให้ได้ท้ายที่สุดนั่นแต่แน่นอนว่าการย้ายจาก VMware ไป Nutanix ย้ายจาก VMware ไป Proxmox ย้ายจาก VMware ไป Hyper-V หรือยี่ห้ออื่นๆมันจะต้องเกิดแกปของการย้ายระบบอาจเกิดดาวไทม์ได้นะอันที่2เอาใหม่นะอันที่1นี่คือเรื่องนี้เลยมันจะเกิด transition เกิด migration เกิด downtime เกิด gap ต่างๆที่อาจจะมีปัญหากับแอปพลิเคชันในทางธุรกิจอาจจะส่งผลต่อ productivity ขององค์กรเราเป็นไปได้2เราก็ต้องมานั่งลงทุน Nutanix Proxmox หรือ Hyper-V หรือ SimpliVity หรือ Sangfor SCI เราต้องมาซื้อทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เซอร์วิสใหม่แน่นอนส่วนต่างของ VMware เดิมกับ VMware ใหม่มันแก๊ปแค่นี้คุณจะไปเปลี่ยนแพลตฟอร์มเทคโนโลยีในองค์กรคุณเชงนี้มันร้ายแรงนักเชงนี้นะมันร้ายแรงนักถ้าคุณจะเชงไปยี่ห้ออื่นใหม่ยกเว้นคุณมีธงที่จะเชง
infrastructure hyper virtualization นะคนละเรื่องแต่ถ้าคุณยังใช้อยู่แล้วคุณมองว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้อย่างเงี้ยหรือคุณจะใช้อย่างเดิมอยู่มันมีต้นทุนที่สูงมากในการที่จะไปลงทุน SCI ใหม่หรือโนดใหม่เพราะคุณต้องซื้อฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์บริการใหม่ก็ต้องลงทุนเป็นหลักล้านอยู่แล้วคุณไม่มีเน็ตเวิร์กที่เป็น10 กิกหรือ10/25 กิกระบบพวกนี้มันจะต้องมี reliability on network ที่มัน stable ความเร็วสูงด้วยและ network ที่เป็น1 network switch ก็ต้องเลือกดีๆเพื่อให้มันมีความทนทานและก็เสถียรมี low latency ถ้าดีก็คือต้องมีเขาเรียกว่า HA ของ switch สำหรับระบบ cluster infrastructure คุณต้องลงทุนสูงนะครับดังนั้นนะพอมันเป็นอย่างนี้คุณก็จะได้แนวคิดแล้วว่าก็จริงของพี่รักเว้ยหรือแตกต่างจากที่ผมคิดถ้าคนที่แตกต่างก็คือคนที่เล็งอยู่แล้วว่ากูไม่อยู่แล้วกูจะไปแล้วอันนั้นใช้กับคุณไม่ได้เพราะคุณจะไปอยู่แล้วและคุณมีตังจ่ายองค์กรของคุณมีตังจ่ายต่อให้ไป SCI อย่างโนฮานิกคุณก็ต้องเจอเรื่องการต่อ MA แล้วนะครับก็ต้องนะพวกนี้ยิ่งมีวิธีการต่อ MA ที่แตกต่างกับ VMware มันคือซอฟต์แวร์ข้างล่างมันคือเซิร์ฟเวอร์ต่อ VMware อย่างเดียวก็ได้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยคุณก็ต้องต่อถ้าคุณไม่ต่อถามว่ามันก็แยกคอร์สกันแต่พอคุณไป SCI แบรนด์อื่นแม้กระทั่ง VxRail แม้กระทั่ง Nutanix แม้กระทั่งอะไรคุณจะต้องซื้อ bundle ซึ่งมัน bundle ทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งซอฟต์แวร์ MS ฮาร์ดแวร์มันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ MA ซอฟต์แวร์นี่ใช้ได้อยู่แต่ธุรกิจไม่ได้มองว่ามันจะแพงหรือไม่แพงแต่ธุรกิจมันต้องมองว่ามูลค่ามันเท่าไหร่แล้วเราสร้างมูลค่าจากการลงทุนนี้ได้เท่าไหร่อันนั้นก็จบไปไม่มีปัญหาเพราะผมเองนะครับเราก็ต้องเข้าใจ business เขารู้อยู่แล้วมีเงินลงทุนตรงนี้อยู่แล้วไม่มีปัญหากับการที่จะมาจ่ายตรงนี้ถ้าเป็นโนฮานิกเรื่องกังวลเรื่องมานั่งจ่ายนะครับเว้นแต่องค์กรที่ผมเจอคือองค์กรภาครัฐบาลที่เขามีการจัดซื้อมามีงบจัดซื้อแต่ไม่มีงบในการ maintenance อันนี้ก็อันตรายแต่เอกชนไม่ใช่เขาต้องลดความเสี่ยงเขามี compliance เขามี audit นะครับถ้ามีไม่ใช่ทุกองค์กรที่เป็นสายราชการหรอกนะหลายๆองค์กรที่เป็นสายราชการเขามีเรื่องมาตรฐาน standard หรือaudit พวกนี้นะครับเขาก็ต้อง protect เขาต้องต่ออะไรอยู่ดีแหละนะครับเป็นต้นถ้าเป็น Proxmox เองก็ต้องมีโหนดใหม่ลายเส้นของ Proxmox เองเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้จ่ายตังค์เพราะมันเป็น Enterprise Feature PVE แล้วแต่ Proxmox เขาขายอะไรขาย Subscription Repository และขาย Support ถ้าต้องการใช้ Support จากเขานะครับอันนี้ผมก็ Delivery อยู่ Service และ Solution เนี้ยส่วน Hyper-V ผมเองก็ไม่ prefer นะผมไม่ prefer นะครับแต่ใครจะรักจะชอบ Hyper-V ก็อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าต่างคนต่างสกิลนะแต่พี่รักเองถ้าดีไซน์ไม่ดีไซน์เป็น Hyper-V สักครั้งและไม่มีความคิดที่จะดีไซน์เป็น Hyper-V เลยนะครับดังนั้นถ้าพูดมาถึงตรงนี้แล้วคุณก็คงจะพวกเราก็คงจะเห็นว่าแนวคิดมันคืออะไรนะแนวคิดมันคืออะไรถ้าผมแนะนำผมก็บอกว่าถ้าเราไม่ได้มองว่าเราจะไปโซลูชันใหม่เราใช้ VMware อยู่นะครับส่วนต่างที่เราต้องจ่ายอันนี้สรุปนะส่วนต่างที่เราต้องจ่ายกับ VMware ที่มันเพิ่มขึ้นและในขณะเดียวกันก็ได้ฟีเจอร์อะไรต่างๆที่ดีขึ้นผมว่ามันคุ้มนะครับแนะนำว่าให้ใช้ต่อไปและซื้อ Subscription แบบใหม่อันนี้คุ้มสุดแล้วเรายังคงใช้ทักษะเดิมสกิลเดิมความรู้ความสามารถเดิม
ไม่เกิดดาวไทม์ไม่เกิดปัญหากับระบบเราแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงหรือ change system ปัจจุบันจ่ายเงินเพิ่มนิดนึงถ้าบอกว่าจะไปโซลูชันใหม่โซลูชันอื่นต้องจ่ายค่าฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เซอร์วิสฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เซอร์วิสแล้วก็ต้อง migration ไปแล้วก็ต้องไปเจอ MA แบบ bundles ของ SCI แบรนด์อื่นซึ่งอาจจะจ่ายสูงกว่าด้วยหรือถ้าจะไป Proxmox ก็ต้องมีโหนดใหม่เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับนะดังนั้นถ้าไม่ได้เดือดร้อนอะไรว่าจะต้องไปที่อื่นไปแบบอื่นและรับตรงนี้ได้ใช้ VMware ต่อไปจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแต่ถ้าคุณจะไปทางเลือกอย่างอื่นๆอันนั้นทางเลือกนั้นถ้าถูกตั้งธงไว้แล้วมันก็คงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ใครจะมาขวางจะมาบอกว่ามันนั่นคงไม่ใช่เพราะมีเป้าหมายชัดเจนที่จะไปอันนั้นก็ไม่ว่ากันโอเคไหมครับเพราะองค์กรที่เขาจะไปอย่างนั้นก็ต้องเตรียมตังค์ไว้จ่ายอยู่แล้วทั้งจ่ายซื้อของใหม่และการ maintenance ในอนาคตนะทีนี้ผมจะมาโฟกัสตรงนี้ให้พวกเรานะครับซูมอินเข้ามานิดหนึ่งว่าสมมติในวันนี้นะองค์กรเราเปิดใจเราจะใช้ VMware ต่อไปแต่เราเองก็ยังไม่กล้าที่จะไปเทคโนโลยีใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยเรื่อง Proxmox เนี่ยมันเป็นกระแสนิยมหรือถูกพูดถึงเยอะมากแม้กระทั่งในช่อง Tech Adopt เองก็มีคนมาคอมเมนต์เกี่ยวกับ Proxmox เยอะมากๆหลังจากที่ VMware มีการเปลี่ยน License Model นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า Proxmox มันคือ Enterprise Class Virtualization นะครับซึ่งมันทำแน่นอนว่าจะใช้ Proxmox ไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทแต่ถ้าทำไม่เป็นก็จ่าย Professional Service เหมือนพี่รัก implement Proxmox ให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็ให้พี่ดีไซน์ให้มีตั้งแต่1โหนด2โหนด3โหนดนะครับถ้าต้องการ HA และเสถียรจะต้องมีสัก3โหนดของ Proxmox นะถ้าจะทำ SCI อย่างน้อยก็ต้องมี3โหนดเช่นเดียวกันแต่ถ้าสมมติเราไม่อยากทำ SCI ล่ะเราทำเป็นแบบ HA ได้ไหมนะครับแต่ถ้าจะถามพี่รักว่า deploy Proxmox หรือ implement Proxmox แล้วควรจะไป SCI บวก10ไหมคำตอบก็คือควรจะไปแบบนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีความพร้อมในแง่ของฮาร์ดแวร์หรืออะไรต่างๆมีระบบเดิมอยู่แล้วนะครับถ้ามี Proxmox 2โหนดจริงๆทำ HA ได้ไหมมันก็ทำได้แต่มันยังไม่ practical เพราะเวลาทำ HA มันต้องมี witness ในการที่จะบอกว่าใครเป็นคนถือคอลัมน์ของดิสกันนะใช่ไหมมันต้องมีกรรมการเนี่ยดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็น2โหนดมันยังเป็นของปลอมอยู่อะเข้าใจไหมถึงไม่แนะนำนะครับถ้าเป็น2โหนดเอาเข้าจริงนะครับมันก็มีประโยชน์ในแง่ของการทำ Live Migration นั่นโน่นนี่ได้ภายใต้คลัสเตอร์ทำอย่างนั้นได้แต่ HA ก็พอได้นะครับแต่ไม่แนะนำเลยต้อง3โหนดเพราะพี่รักลองมาแล้วล่ะนะแนะนำว่าต้อง3โหนดเราจะมาโฟกัสตรงนี้ให้ดูทีนี้เราก็เข้ามาตรงนี้เลยเนี่ยนะอันนี้เป็น Proxmox จำลองที่จำลองขึ้นโดย Tech Adopt ใน lab ของ White Solution นี่แหละนะครับเรามี Proxmox อยู่3โหนดด้วยกันโดยนะก็เห็นอยู่ออนไลน์3โหนดโดย3โหนดนี้ใน lab นี้ในตัวอย่างนี้คือไม่ได้ใช้เสร็จแต่ใช้ ZFS มาดู storage กันเนี่ยเรามี data store 1-ZFS อยู่ซึ่งเอาไปให้ใครเอาไปให้ทุกโหนดนี่ครับเรา deploy ไปให้ทุกโหนดเมื่อกี้ก็ all อะไรนะครับเรา deploy ไปให้ทุกโหนดจะเห็น data store แบบ ZFS
แต่ Data Store ZFS เนี่ยมันเป็น local disk นะมันเป็น local disk ดูยังไงนะครับอันนี้เนี่ยเห็นไหมก็ต้องเตรียม local อันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันนี่เหมือนกันเลยนะเป็น local นะครับเราก็มีนะครับพอเราเป็นคลัสเตอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยพวกนี้มันจะสามารถข้อดีของคลัสเตอร์คือสามารถที่จะ migration ไปโหนดอื่นๆได้อันนี้คือ manual ที่เราจะไปเหมือนกับ vMotion ทำได้เลยภายใต้คลัสเตอร์นะครับแต่ในเมื่อเป็น local แต่มันมีชื่อเดียวกันหลักการมันต้องใช้ชื่อเดียวกันแต่คุณต้องการ HA ทำไง Proxmox มีฟีเจอร์นี้ซึ่ง VMware ไม่มีนะคือ replication เนี่ยเห็นไหมพวกเราเอาแนวทางที่พี่ทำไว้ให้ดูเนี่ยแล้วไปลอง apply ดูถ้าคุณมีเซิร์ฟเวอร์1เครื่อง2เครื่อง3เครื่องแต่แนะนำถ้าจะทำ HA แบบมันทำงานได้เนี่ยคือนะครับมันก็ต้อง3เครื่องนะครับ2เครื่องมันไม่รีไลน์นะมันไม่น่าเชื่อถือนะครับก็มีเห็นไหมว่า get 100นะครับมันถูก replicate นะครับซึ่งจริงๆreplicate มันอยู่ตรงนี้ด้วยก็มี level ของ cluster ก็ทำ level ของ cluster ก็ได้นะครับเนี่ยมีแต่มันทำอะไรได้ไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเรามาที่ vmgate นั้นเราจะสามารถที่จะadd schedule แก้ schedule ให้นะครับจะสังเกตนะว่าไปที่ Proxmox นะครับมันอยู่ Proxmox 1อยู่ให้เล็บไป Proxmox 2นะครับจริงๆ1นาทีก็ได้5นาทีก็ได้จะ1นาทีหรือ5นาทีนั้นขึ้นกับเน็ตเวิร์กของคลัสเตอร์ที่เราดีไซน์ไว้เวลาเราทำเราก็อย่าบ้าจี้ว่า1นาทีนะครับก็ต้องมาดูว่าเน็ตเวิร์กของเราที่ดีไซน์ไว้นะเอาไว้เรื่องพิเศษเนี่ยเป็นยังไงนะครับมาดูเน็ตเวิร์กเบื้องต้นคร่าวๆนะเนี่ยมาดูคลัสเตอร์เน็ตเวิร์กแล้วกันเนี่ยคลัสเตอร์เน็ตเวิร์กเราให้มันวิ่งอีกเน็ตเวิร์กหนึ่งส่วนแอปพลิเคชันวิ่งอีกอันหนึ่งดังนั้นเวลามี transaction ของ cluster network มันจะวิ่งผ่านสวิตช์อีกชุดหนึ่งมันจะแยกสวิตช์กันโอเคไหมครับกลับมาอันนี้เราตั้งได้เนี่ยทุกๆ5นาทีมันจะ replicate ตัว vmgate 100เนี่ยไปที่เซิร์ฟเวอร์อื่นๆเซิร์ฟเวอร์อื่นไม่เห็นมีออนนะอันนี้ไม่ได้มีแต่เซิร์ฟเวอร์อื่นไม่เห็นมีออนใช่ไหมครับแต่มีดิสนะครับอันนี้ HA ได้ไหม HA ได้สมมุติว่าพี่รักเชลนะครับอันนี้คือคุณมีฮาร์ดแวร์เดิมๆมีเซิร์ฟเวอร์ 3-4 เครื่องทำ Proxmox ขึ้นมาคุณมีเน็ตเวิร์กหลายพอร์ต1กิกก็ได้แยกกันทำงานแล้วคุณก็ทำแบบนี้คุณจะได้ HA เหมือนกันโดยไม่ต้องทำเสร็จเพราะเสร็จมันอาจจะมีเรื่องการจัดชุดดิสที่เหมือนกันอาจจะมี SSD caching นั่นนู่นนี่ก็ว่านไปแต่แบบนี้คือมีเซิร์ฟเวอร์แบบธรรมดา3โหนดและเอามาทำแบบนี้ได้เลยแต่แน่นอนนะว่าถ้าคุณทำ volume ZFS 3โหนดเนี่ย capacity คุณก็ควรจะเท่ากันในเชิง best practice มันควรจะเท่ากันไม่งั้นเนี่ยสมมติอันนี้มี1อันนี้มี4เธออันนี้มี2เธออันนี้มี8เธอถ้าสมมติข้อมูลมันโตขึ้นมากกว่า4เธอกลายเป็นว่ามันจะมากองที่ฝั่งนี้ได้แต่จะไปฝั่งอื่นไม่ได้เข้าใจใช่ไหมก็ไม่แปลกที่จะต้องดีไซน์ capacity เนี่ยให้มันใกล้เคียงกันนะไม่ใช่ว่าต่างกันเยอะมาก8เธอ4เธอ3เธออย่างเงี้ยแต่ใช้ชื่อเดียวกันไม่งั้นพอคุณเล็บไปนะครับมันจะไม่ได้นะครับแต่มันก็ยังสามารถที่จะเล็บไป ZFS ที่เป็น local แต่แตกต่างกันได้มันสามารถทำได้นะอันนั้นคุณก็ต้องไปควบคุมเอานะครับค่าดิสไม่เท่ากันก็ต้องไปควบคุม local data store ที่มันมีชื่อเดียวกันแต่มีไซส์ใกล้เคียงกันหลายกลุ่มดิสก็ได้
มันเป็นเทคนิคการทำแล้วนะคุณต้องไปพลิกแพลงเองนะครับสมมุติว่าผมจะชัตดาวน์โหนดที่1นะครับสมมติว่าชัตดาวน์โหนดที่1นะตอนนี้ผมเข้าผ่านโหนดที่2อยู่นะครับโหนดที่1มันก็จะเกิดดาวไทม์นะเกิดดาวไทม์เนี่ยเพราะม็อก1นะครับมันก็จะเริ่มต้น VM 100ชัตดาวน์เห็นไหม process ที่เกิดขึ้นนะครับคุณก็ต้องอยู่อีกโหนดนึงนะผมไม่ได้อยู่โหนดที่1นะผมอยู่โหนดที่2อยู่ผมชัตดาวน์โหนดที่1ถ้าผมอยู่โหนดที่1ชัตดาวน์ตัวเองผมก็ต้องไปเข้าใหม่ที่โหนดที่2ข้อดีของ Proxmox อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมี GUI แบบนี้ทุกโหนดนะครับมันสามารถเข้าทุกๆ IP ได้หมดนะได้หมดนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะถ้าคุณจะ transition สู่เทคโนโลยีใหม่ผมแนะนำว่าคุณก็ใช้ VMware ต่อก่อนในที่นี้คุณจะต่อ MA หรือไม่ต่อ MA ก็ได้แต่คุณก็ต้องมาเข้าใจเทคโนโลยีใหม่ที่คุณจะใช้ก่อนแล้วคุณค่อยใช้วิธีเฟดออฟค่อยๆเฟดจากโปรดักชันที่มีอยู่บน VMware เดิมค่อยๆเฟดมาอยู่บน Proxmox คุณต้องเข้าใจมันก่อนคุณจะได้ handle มาได้คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันเกิด HA อย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่พี่ลักษ์บอกเนี่ยจะ HA แบบนี้หรือจะ HA แบบ SEP ที่เป็น SCI Proxmox SCI มันทำได้หลากหลายวิธีไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ถ้าคุณเลือกวิธีไหนคุณจะต้องเข้าใจคุณต้องจำลองก่อนมันเนี่ยมันตายนะโหนด1ตายเนี่ยพอมันตายแน่นอนว่า VM ที่อยู่บนโหนด1มันตายไหมตายนะครับแต่พอมันตายแล้วมันเกิดดาวไทม์สั้นๆแล้วมันจะต้องถูกสตาร์ทบนโหนดใหม่ไหมคุณก็ต้องมาดูอารมณ์ขั้นตอนกระบวนการระยะเวลาเข้าใจไหมคุณต้องเทสก่อนแล้วกี่นาทีแล้วครับแล้วนานเท่าไหร่แล้วครับพี่ลักษ์ไม่สามารถการันตีเรื่องเวลาได้คุณก็ต้องจับเวลาในระบบของคุณนะครับคุณก็ต้องจับเวลาภายใต้ซิสเต็มของคุณเห็นไหมเนี่ยมาแล้วนะเห็นไหม HA เกิดขึ้นแล้วนี่นะครับชัตดาวน์ตอน10 โมง 15 นาที49 วินาทีสตาร์ทตอน10 โมง 16 นาที53 วินาทีคุณก็ต้องดูว่าแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงเนี่ยสตาร์ทแล้วนะแน่นอนว่าเมื่อกี้นี่เกิดดาวไทม์คุณก็มาดูคอนโซลนะครับมันก็จะเริ่มบูตวินโดว์ใหม่คุณก็จับเวลาในระบบของคุณเข้าใจใช่ไหมนะครับคุณจะได้รู้ว่าแล้วเกิดเซิร์ฟเวอร์พังต่อให้เป็นVMware พังโหนดนั้นหรือโนทานิกพังโหนดนั้นหรือ Proxmox พังโหนดนั้นคุณก็ต้องรู้ว่าแน่นอน VM ที่อยู่บน Resource Compute นั้นน่ะมันก็ต้องไม่มี Compute แล้วระบบมันก็ต้องดับชัตดาวน์โดย Native โดยธรรมชาติก็ต้องไปรีบูตขึ้นหรือ Start ขึ้นที่โฮสต์ใหม่เนี่ยก็เหมือนกับตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณยังไม่ถึงนาทีเลยเนี่ยรับได้ไหมเนี่ยยังไม่ถึงนาทีเลยนาทีนิดๆเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับเขาใช้งานได้ไหมเดี๋ยวนะเข้าไปเขาใช้งานล็อกอินได้เป็นปกตินะต้องเปลี่ยนอะไรไหมนะครับระหว่างนี้คุณก็ต้องไปเรียนรู้สกิลว่าโอเคมันมาสตาร์ทบนนี้แล้วเลฟเกียร์เป็นยังไงโหนด1มันมีปัญหาอยู่นะแต่โหนด3โอเคมีเลฟอีกชุดหนึ่งอยู่ที่โหนด3เห็นไหมแล้วโหนด1ทำไงโหนด1เดี๋ยวนะต้องไปจัดการก่อนโหนด1เนี่ยให้มันใช้งานได้มันมีปัญหาอะไรมันถึงเกิดดาวไทม์ถ้าแพลนดาวไทม์ก็แค่รอสตาร์ทแต่ถ้า CPU เสียหรืออะไรก็ตามทำให้ระบบมันแคชมัน power on กลับมาไม่ได้ทำไงระหว่างนี้สถานการณ์เดี๋ยวเราจะไปซ่อมProxmox 1ให้มัน power on ขึ้นมาให้ได้ตอนนี้ Proxmox 1ผมซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับซ่อมเสร็จเรียบร้อยมันก็
กำลังจะบูตขึ้นมานะครับเราก็นะครับเนี่ยถ้าคุณจะทำคุณจะต้องเข้าใจอย่างแท้จริงถึงพฤติกรรมของระบบนะครับพี่ลักษณ์เองเนี่ยเทสเยอะมากนะครับดังนั้นงานที่ผมทำให้ลูกค้าผมทุกๆองค์กรกับเรื่องที่ผมลงรายละเอียดลึกและเทสมันจึงสักเซสทุกที่ทุกงานนะครับพี่ลักษณ์นะถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางพี่ลักษณ์มาได้ในการที่จะ implement นะถือว่าเป็นการแน่นอนว่าพวกเราไม่ได้มีการเชี่ยวชาญตั้งแต่แรกแต่ถ้ามีคนที่ชี้แนะได้อย่างถูกทางหรือ implement ให้ถ่ายทอดความรู้ให้พวกเราจะ handle งานได้นะครับพี่ลักษณ์เองก็แน่นอนว่า Tech Adopt เองเนี่ยสนับสนุนโดย White Solution Consulting ซึ่งอยู่เชียงใหม่อยู่ต่างจังหวัดผมเองเนี่ยก็เทคแคร์ลูกค้าได้ไม่มีปัญหาเพราะลูกค้าของ White Solution อยู่ทั่วประเทศณปัจจุบันไม่ใช่อยู่แค่เชียงใหม่ภาคเหนือไม่ใช่อยู่หลายๆจังหวัดนะครับและยิ่งจังหวัดไหนเครื่องบินถึงนี่โคตรง่ายไม่ยากเลยนะครับปัจจุบันก็ทำอย่างนั้นอยู่นี่ครับก็พอกม็อกหนึ่งกลับมาระบบมันก็ไม่กลับไปนะเห็นไหมระบบมันก็ยังไม่กลับไปนะครับสเกดูไหมนะครับจริงๆไม่ต้องกลับมาคลิก schedule now ก็ได้แต่พอถึง5นาทีมันก็จะเปลี่ยนแล้วมันก็จะเล็บกลับไปที่โหนดนี้มันมาอยู่โหนดนี้เป็น master มันก็จะ replicate กลับไปที่โหนด1เข้าใจใช่ไหมครับเนี่ยพอ cluster เนี่ยมันต้องมี column ส่วน HA อยู่ตรงนี้ HA ของ Proxmox เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นโคตร enterprise feature นะครับพวกเรานะครับซึ่งมันประกอบด้วยเนี่ยครับ column โอเคตอนนี้นะ Proxmox 3 active อยู่เห็นไหม master นอกนั้น LRM local resource management POC 1 หรือ Proxmox 2 active อยู่เห็นไหมมันก็จะมีเรื่องพวกนี้ตำราเนี่ยนะไปหาอ่านได้จากไหนจาก Help เนี่ย Help เนี่ยอ่านได้พี่ก็อ่านจากตรงนี้แหละน้องนะไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วก็มาเทสกันมีคอมมานด์เยอะๆสนุกนะบอกให้นะครับมีโอกาสจะเปิดคลาสสอนนะใครสนใจอยากเรียนก็แจ้งมาได้นะครับพรีเขาเรียกว่านะจองเรียนก่อนใครอยากสนใจเรียนProxmoxกับพี่แบบเข้าใจสถานการณ์จริงดีไซน์และ implement ได้จริงใช้งานได้จริงไม่ใช่แบบไก่กาตามตำราไม่ใช่เราใช้ประสบการณ์สอนนะครับดังนั้นคุณจะได้มากยิ่งกว่าการทำตามตำรานะครับเห็นไหมแล้วก็มีกรุ๊ปเนี่ยกรุ๊ปนะเป็นยังไงเรื่อง priority ด้วยเรื่อง no failback ก็มีหรือ failback ก็ได้เป็นต้นนะครับทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่ที่การเข้าใจและรู้ behavior และหลังจากนี้จะต้องมีการจัดการอะไรยังไงมันเป็นวิธีการ implementation ไม่ใช่วิธีการ set up นะครับคนที่ครูพักตักจำนั้นมักจะเข้าใจแค่เรื่อง set up แบบเบสิกแต่ advanced คุณไม่เข้าใจและการทำงานจริงๆไม่ได้สามารถจัดการระบบด้วยทักษะหรือสกิล set up level เข้าใจนะต้องเป็นคนที่เข้าใจ total system เข้าใจ in deep technical เข้าใจ system architecture นะครับถึงจะสามารถจัดการได้อันนี้ก็เอามาฝากแต่โดยสรุปนะครับนะProxmoxเป็นเครื่องมือที่ดีคุณจะทำแบบคุณมีเซิร์ฟเวอร์ 2-3 โหนดอยู่แล้วที่ออฟฟิศของคุณจะเปลี่ยนจากProxmoxจาก VMware มาเป็นProxmoxแล้วมีฟีเจอร์ HA เลยนะครับแล้วคุณก็มีทักษะ implement แล้วคุณค่อยๆ transition ระบบมาคุณก็ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยสักบาทแต่ถ้าคุณไม่มีทรัพยากรไม่มีความรู้และไม่เข้าใจคุณก็ต้องหาผู้ให้บริการที่มีความรู้ความเข้าใจที่จะตอบคำถามคุณได้และ Data หรือ System ของคุณที่ย้ายมาแล้วมันไม่มีปัญหาคุณก็ต้องหาคนที่มีความรู้ความเข้าใจนะครับมาช่วยตรงนี้นั่นเองนะครับแน่นอนว่ามันไม่มีอะไรที่ฟรีนะครับเราใช้ของเดิมแล้วต่อไปอย่างนั้นสำหรับองค์กรธุรกิจผมแนะนำมันไม่ได้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมายนะครับไม่ได้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมายนะคุณก็ควรจะไปต่อกับ VMware คุณก็ควรจะไปต่อกับ VMware เพราะลงทุนและสกิลเซ็ตไม่ใช่สกิลเซ็ตสกิลเซ็ตของคุณก็มีอยู่แล้ว
ทีมงานก็มีอยู่แล้วแทบจะไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่นะคลิปนี้ก็บอกว่าถ้าคุณไม่ใช่จะเปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีอื่นเลยควรใช้ VMware และต่อ Subscription ไหมคุณควรจะใช้ต่อเพราะมันแทบจะเป็นการลงทุนที่น้อยที่สุดแล้วและคุณก็ยังมั่นใจในระบบของคุณและซิสเต็มของในธุรกิจคุณไม่เปลี่ยนอะไรเลยรันต่อไปได้โอเคไหมครับแต่ถ้าคุณจะเปลี่ยนมันเป็นเวในการตัดสินใจถ้าจะไปอย่างอื่นถามว่าไปได้ไหมไปได้แค่เตรียมเงินไว้คุณจะลงทุนเงินที่สูงกว่าแน่นอนและมี change แน่นอนโอเคไหมครับสำหรับคลิปนี้หวังว่ามันจะเกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับทุกคนที่สนใจตรงนี้นะคนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะฝากกดอะไรกด subscribe Tech Adopt นะครับเนี่ยนะครับฝากกด subscribe Tech Adopt นะครับให้พี่รักด้วยกดไลค์ใต้คลิปให้ด้วยแล้วก็ฝากอยากจะทำบุญร่วมกันเป็นวิทยาทานความรู้นี้ก็เข้ามา subscription ไม่ใช่ subscription เนี่ยเข้ามา join สวัสดีครับ ช่อง ผม Tech พัฒ Adopt นา ได้เล ช่อง ย Tech ตา Adopt มนะครับอัธยาศัยนะครับจะจ่ายแบบ BVIP ก็ได้นะครับผมจะหาโอกาสมาขอบคุณพวกเรานะครับแล้วก็ขอบคุณขั้นต้นเลยว่าบุญกุศลใดๆเกี่ยวกับทานทางด้านวิทยาทานเนี่ยที่ผมทำไปคนที่มาสนับสนุนผมก็ขอให้1ได้รับผลบุญนั้นทันทีนะครับจะทำงานอะไรด้าน IT คุณก็ขอให้สะดวกราบรื่นนะครับเจอปัญหาอุปสรรคอะไรคุณก็สามารถเป่ามันหายไปได้เลยขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับและที่สำคัญคือขอให้มีสุขภาพดีเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้พี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ